กับสบายดีป่าลุงสบายดีทุกผู้ทุกคนโอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องสบายดีบัทุกหม่องทุกคนสบายดีบัทุกผู้ทุกคนพ่อๆกับซ่องไอรินคือเก่าอย่าคาดไว้แล้วกว่าหม่อมเอ้ยร้อยนะพี่น้องคาดไปน่ะก็สิไปเอาแต่ไม้โกยโตที่เฮาใส่มันสกปรกเน่เน่อยู่ไปอยู่กับง่ายหลังคนหล่อทำไรสบายดีปลาลุงซะก่อนโอ้ยพี่น้องสบายดีทั้งงานติดเขาทั้งจานปลาแหงพี่น้องเอ้ยสลายทำไรลูกสบายดีปลาลุงสลายวาดฟันบ้านในพันพี่น้องกำลังแต้มหูโอ้ยลูกสาวกะโอ้ยผักอีลีได้ไอรินนี่พี่น้องเอ้ยตีโทรศัพท์ก็ว่าในขอโทษขออภัยหลายๆเลยพี่น้องในไซหูเพื่อนถือฟันไว้นะเอาแบบใดเบิ่งโอ้ยมันไม่ใช่เฮือนแค่แบบนี้มันคือโรงเรียนฉลายแต้มโรงเรียนให้น้องพี่น้องวาดโรงเรียนแต้มให้ครูวินอู้ลืมปิดบ่กระปิดตีครูวินน่ะกินเขาวกับปิ่งปลาแหงพี่น้องเลยเพราะว่าอย่างปลาแหงให้ในวันที่ฝนตกทางลมทางพ้นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่ได้ออกแต่เฮือนแต่ว่าพ่อเพิ่นยังสิไปหมองงานศพเฮือนป้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นแม่ใหญ่เมือนกับน้องชายก็นอนอยู่พุ่นเมื่อคืนพอไอรินเพิ่นมาทางลมทางพ้นพี่น้องข้างนอกไอรินมาแต้มเฮือนให้อ้ายพี่ลูกมาหนาวเด้อพี่น้องเอ้ยมาแต้มเฮือนให้อ้ายผู้วินอ้าวสิลมสั่งเด้ตามมุนเอ้ยมาเร็วหาเอื่อยกับอ้ายพี่ลูกมาเย็นพี่น้องเลยผู้วินน่ะเขียนยังเป็นแน่ละเฮียนหนังสือน่ะลูกฮะยังเขียนสื่อแม่เป็นแล้วเป็นแม่เป็นกับน้องทไอรินได้สาเหตุเป็นไรำไม่อยู่ไม่อยู่เขียนสื่อสลายกับบ่เป็นชื่อไอรินกับบ่เป็นสื่อกับพ่อก็จริงเลยโอ้ไอรินเอ้ยทั้งคนทั้งลมอยู่นอกกันไปหน่อยไอรินเจ้าดื้อแท้เบิ่งเนี่ยเจ้าสิขึ้นคันใดพี่น้องตอนเช้าเขาก็สิบได้ใช้เด้อพี่น้องก็สิประมาณนี้เขาก็สิถ่ายคลิป3เอ้ยน้องกำลังผู้หนึ่งดื้อผู้หนึ่งแสงอยู่นี่แหละสิขึ้นบันไดพี่น้องเลยไอรินสบายดีป่าลุงนะแม่ไม่กล้วยเขาก็สิไปซื้อมาให้นางอันหนึ่งเนาะอันสีฟ้าส่วนอันสีเขียวน่ะใส่แล้วมันสกปรกเลยนางมากซื้อมาให้ใหม่นางบริเวณนะพี่น้องบ่มากของใหม่สงสัยมากของสกปรกเพราะว่าซื้อใหม่ให้บ่มากค้านไปหาตัวเก่าผู้สีเขียวอยู่ผมว่าจะเป็นไอรินค่ะซื้อใหม่ให้บ่มากอันเด็กขึ้นได้น้ำบวงหน่อยเด็กเครื่องที่สะละอยู่นี่ก็มีแต่ของนางนั่นแหละนางสะเล่นอยู่ผู้เดียวไอรินเอ้ยไปกวนเอื้อยผู้ไปน่ะดูดให้ยังซบน่ะมันแห้งแหลมอยู่นะยาดูดนางจะตกบันไดกันเลยอุ้มนางมากวน3ไอ้น้องผู้วินจัดการมันหน่อยน่ะเพิ่นถึกว่าอุ้ยได้เป็นตะแพงที่น้องมึงนะวินมันว่าวน้ำเฮ้ยดื้อเฮ้ยผลกระโตกพอก็ไปเกี่ยวหญ้าให้งัวแน่น้องสาซอซีเลยนะเห็นบ่นะให้น้องเล็ดแล้วลูก
คะแนนจะให้น้องอมที่แทงคอมันจะมาบังกล้องแม่กว่า เด็กก้อนนี้ สามน้องกำลังแต้มบ้านในฝัน ไปใช้บ่ได้ดอกเกอร์ค่ะทุกคนทั้งฝนทั้งลมเดี๋ยวสิออกไปถ่ายให้เบิ่งสักน้อยพี่น้องเอ้ยเอาให้น้อง พูดสิแก้ม แต้มสร้างเอื่อยวาดสีแหละวาดมันงามๆเด้อสีโรงเรียนภูวินโอ้ยกล่องกับบูกับวาดพี่น้องเอ้ยแต่มันอีหยังเฮ้อบรรยากาศข้างนอกก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องลมได้มาเป็นบาทมาฝนน่ะบ่ได้ขาดเม็ดเอาพี่น้องเอ้ยไปเด็กๆกูผ้าแพร่กับซักบ่ได้ใครแน่แต่ว่าเฮามีเครื่องซักผ้าคันบ่มีเครื่องซักผ้านี่แย่เลยเด้อพี่เอ้ยฝนตกแนวนี้นะเฮาก็รองน้ำเมียนใส่สักหน่อยคันบ่มีอันเครื่องซักผ้าพี่ซื้อให้นั่นแย่เลยเพราะว่าทั้งฝนทั้งลมแนวนี้มันซักผ้ามันบ่แห้งอันนี้เฮาคะแนนเฮาได้ปั่นแห้งพี่น้องเอ้ยได้ปั่นหมาดนะมาพึ่งลมเอากระแหงแต่ขอบคุณพี่หลายๆเนาะพี่ทั้งสองอยู่อเมริกาเป็นเมตตาครอบครัวเพราะว่ามาตลอดแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นให้มาเนาะขอให้พี่ทั้งสองก็อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงกับทุกคนเด้อ FC ที่เขามาหับส้มที่ให้กำลังใจคือกันเนาะอยู่ดีไม่แห้งที่ให้กำลังใจมาตลอดร่ำรวยเงินทองทุกคนจ้าแนมลงไปน่ะสีเหลืองๆอยู่ไกลๆพุ่นน่ะเขาเจ้าพ่อเกี่ยวเลยพี่น้องจนก่อยเลยแต่ว่าค่าแค่พ้นแค่นั้นแหละเขาเพราะว่าน่ะยังออกแล้วตัวออกตัวบันออกกับมีเพราะเขาใส่เขางานนำแต่ว่าลูกฮันได้ซุกของเขานะมันก็สิโอเคอยู่กับเผื่อพ้นเศร้าเนาะพี่น้องแต่ของเขาเจ้าใส่เขาดอผัดดำก่อนมันก็เลยเหลืองตอนนี้จริงๆนะเขานะมันพอเกี่ยวแล้วแต่ว่าพ้นห้ำแน่นี่นะจนมันสิก่อยค่าให้หน้าอะไรพี่น้องเอ้ยลมก็แห้งเป็นบาทมางัวเงียกับอะไรกินหยากินยูเวลาพี่น้องเลยบวางงัวไผ่ลมแห้งซะแอะส้มข้างนอกแล้วกับเขามาข้างในมันเป็นอีหยังพี่น้องภาพข้างในมันวูบว่ามันสะท้อนอีหยังกระเบื้องบอกพี่น้องเพราะว่ากันยังบอกเข้าใจตัวนี้คือกันเนาะคันถ่ายอยู่นอกคือว่าภาพนิ่งอยู่กับบรรยากาศเขามาในหรือจะอีหยังภาพวูบว่าพี่น้องกระญาติออกติลาเปื่อย อย่าเก็บเมื่อยแต้มหูน้ำเอื่อยแล้ววะไปแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยคนดื้อเห็นหูตัวเองในแหวนโอ้ยได้ผู้นั่งเบิ่งพี่น้องนั่งเบิ่งหูตัวเองอยู่แหวน เอ้ยข้านเดือก็ไปใส่เลยแนะบระวังเอาบ่ได้เราพี่น้องเอ้ยข้านไปแล้วก็สิไปจุกลังตู้ออกตู้เย็นอยู่กับไอรินน่ะบ่ได้เป็นซุปดื้อแห้งในไซบ้านนะวาดซีได้สำได้มาเบิ่งดูสามเอ๋น้องกำลังแต้มรูปโรงเรียนเอามาเบิ่งดูลูกวาดซีนั่นแหละอันนั้นนะสลายอะโกยคือซีบดจืดบดจ่าแทนสีไทยอยู่วิ่งเลยได้สีไทย โอ้ยสีเนี่ยนี่ เดี๋ยวมันหมดแล้วเลยโอเค โรงเรียนได้สะนี่นะนี่ผ้าผนังมัน ขัดหนีชี้เหล็กมั่วชี้ไข่ไว้กันชี้ผ้า อ้าวโรงเรียนยังสิคนละกระเบื้องนั่นจะสีเดียวกันเบิดโลดแล้วว่าสีฟ้าเบิดโลดแล้วมาส้มเด็กๆเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ถ้าผิดพลาดกันได้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง
บไดไปทางใดก็ถ่ายเด็กๆให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องส้มบรรยากาศยามเศร้าๆบไดพากันไปทางใดเห็นไอรินจอมแสบสบายดีป้าลุงไว้ไว้สิปิดคลิปแล้วนี่อวยน้องมาแล้วก็ญาติออกมาหันนี่ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อรอส้มคลิปหนาจอมแสบสบายดีเด้อพี่น้องสบายดีทุกผู้ทุกคนเด้อ